วัสดีค่ะก็กลับมาที่ห้องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้มาชวนทำเมนูแซ่บๆกันอีกแล้วนะคะรับหน้าหนาวนี้กับเมนูนะคะน่องไก่เล้งแซ่บค่ะพร้อมเทคนิคนะคะทำให้น้ำซุปหวานและทำให้นะคะเนื้อไก่นั้นเด้งมากๆค่ะแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะขั้นตอนแรกให้เราต้มน้ำก่อนค่ะจำนวนประมาณ1ลิตรนะคะด้วยไฟสูงนะหลังจากนั้นค่ะพอน้ำเดือดนะคะค่อยๆหย่อนน่องไก่นะคะที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยลงไปค่ะค่อยๆหย่อนลงไปนะคะอย่างช้าๆค่ะเบามือที่สุดนะคะหลังจากนั้นใส่หอมนะคะตัวหอมใหญ่เนี่ยจะช่วยนะคะในเรื่องของความหวานนั่นเองค่ะหลังจากนั้นค่ะใส่รากผักชีไปค่ะและตามด้วยนะคะพริกไทยนะคะประมาณ10เม็ดค่ะต้มปิดฝาไว้หลีไฟต่ำนะคะต้มต่ออีกประมาณ 30-50 นาทีค่ะหลังจากนั้นเรามาทำในส่วนของเล้งแซ่บกันค่ะเราจะใช้พริกเนี่ยตามชอบได้เลยนะส่วนตัวประมาณพริกขี้หนูสวนประมาณ30เม็ดเลยนะบอกเลยว่าเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยอะหลังจากนั้นตามด้วยมะนาวค่ะซึ่งแล้วแต่เราชอบนะปรุงขนาดไหนก็ได้แล้วก็น้ำปลานิดหนึ่งนะคะน้ำปลาก็แล้วแต่ชอบเนาะใส่ไปนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะหลังจากนั้นค่ะเอาน้ำต้มซุปนะคะที่อยู่กับไก่เมื่อกี้ใส่ลงไปค่ะคนให้เข้ากันชิมรสตามชอบค่ะและก็ใส่ใบผักชีฝรั่งไว้นะคะพักส่วนนี้ไว้ค่ะทีนี้เรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะคนๆนะคะเราโดยใช้น่องไก่นะคะที่เราต้มแล้วเห็นได้ไหมคะว่าเนื้อมันจะเด้งมากๆต้มวิธีนี้นะคะก้านกลี่ไฟต่ำจะน้ำก็สวยด้วยนะคะหลังจากนั้นค่ะลาดลงไปใจเลยค่ะส่วนที่เราเตรียมไว้นะคะบอกเลยว่าแซ่บถึงใจจริงๆน่องไก่กับเมนูนี้นะคะน่องไก่เล้งแซ่บคีโตค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ